นี่คือเรื่องราวการเดินทางรอบโลกของเด็กชายที่ตัวติดกันตลอดเวลาสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับในอดีตเนี่ยนะครับทุกคนเคยมีเด็กแฝดชาวไทยที่ออกเดินทางไปรอบโลกชีวิตของพวกเขาทั้งสองนั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวสุดอัศจรรย์สิ่งที่ฝาแฝดคู่นี้ได้ไปพบเจอมันจะสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันเลยครับกับเรื่องราวของอินจันตำนานแฝดสยามโลกตะลึงครับแต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องดูดีก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้หน่อยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังเรื่องราวกันเลยครับผมณบ้านแหลมใหญ่เมืองแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามช่วงสมัยรัชกาลที่2แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ชายชาวจีนผู้หนึ่งได้สร้างครอบครัวกับหญิงชาวสยามนามว่านาคแต่ในบันทึกของชาวตะวันตกจะเรียกเธอว่านกทั้งคู่เนี่ยนะครับอาศัยอยู่ท่ามกลางสวนและไร่นาที่แม่น้ำแม่กลองไหลผ่านจนกระทั่งวันที่11พฤษภาคมพุทธศักราช2354นางนาคได้ให้กำเนิดทารกเพศชายฝาแฝดแต่ทว่านี่ไม่ใช่การเกิดของฝาแฝดทั่วไปครับเพราะบริเวณช่วงอกจรดสะดือของเด็กทั้งสองคนมีท่อนเนื้อยาวประมาณ1 คืบเชื่อมติดกันอยู่การกำเนิดของเด็กฝาแฝดคู่นี้แหละครับกลายเป็นเรื่องประหลาดในสายตาของผู้คนยุคนั้นหลายคนเนี่ยต่างก็คาดเดาว่าพวกเขาคงไม่มีชีวิตรอดได้นานหรอกแต่นางนาคผู้เป็นแม่ก็ไม่เชื่อเธอทุ่มเทเลี้ยงดูลูกชายทั้งสองคนอย่างดีที่สุดตั้งชื่อให้กับพวกเขาว่าอินและจันซึ่งเด็กชายตัวติดกันคู่นี้เนี่ยนะครับก็เติบโตขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์มากไม่ได้เป็นเหมือนที่คนอื่นเขาคาดคิดไว้เลยพวกเขาสามารถที่จะกอดคอกันวิ่งเล่นกับเพื่อนวัยเดียวกันได้อย่างสนุกสนานมีก็แค่เพียงปัญหาเดียวคือพวกเขาจะต้องหันหน้าเข้าหากันตลอดเวลาเท่านั้นนางนาคผู้เป็นแม่จึงพยายามช่วยดัดและช่วยยืดท่อนเนื้อที่เชื่อมกันระหว่างลูกทั้งสองให้มันยืดออกจากกันทีละน้อยจนในที่สุดอินกับจันก็สามารถที่จะยืนขนาบข้างกันและเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระมากขึ้นแน่นอนครับว่าการเลี้ยงดูเด็กฝาแฝดที่มีอุปนิสัยต่างกันสุดขั้วไม่ใช่เรื่องง่ายโดยที่จันนั้นนะครับเปรียบเสมือนไฟใจร้อนและหุนหันพลันแล่นส่วนอินนั้นก็เป็นดั่งสายน้ำใจเย็นและสุขุมแม้ว่าเด็กชายทั้งสองจะมีความแตกต่างกันแต่ทั้งคู่ก็เป็นเด็กที่แข็งแรงสมบูรณ์เหมือนกันจนกระทั่งการเวลาล่วงเลยเข้าสู่สมัยรัชกาลที่3 สองพี่น้องในวัยเด็กก็ต้องกำพร้าบิดาจากอหิวาตกโรคพวกเขาจึงต้องกลายเป็นเสาหลักคอยช่วยแม่หาเงินทั้งทำไร่ทำสวนมะพร้าวจับปลาและอาชีพหลักก็คือการเลี้ยงเป็ดเพื่อที่จะนำไข่เป็ดมาทำไข่เค็มขายชีวิตของแฝดสยามคู่นี้เนี่ยก็เหมือนจะดำเนินไปอย่างเรียบง่ายในชนบทแต่แล้วโชคชะตาชีวิตก็มาถึงจุดพลิกผันเมื่อวันหนึ่งครับขณะที่อินและจันในวัย13 ปีกำลังว่ายน้ำเล่นอยู่ในแม่น้ำแม่กลองนายโรเบิร์ตฮันเตอร์พ่อค้าชาวอังกฤษที่คนไทยเรียกกันติดปากว่านายหันแตรได้นั่งเรือผ่านมาพบทั้งสองเข้าและรู้สึกตื่นตะลึงทว่าในความประหลาดใจนั้นนายหันแตรกลับมองเห็นโอกาสทางธุรกิจอันมหาศาลเขาจึงพยายามเข้าไปเจรจาแนะนำตัวกับเด็กทั้งสองสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจต่อครอบครัวและชวนให้พวกเขาไปแสดงโชว์อยู่ที่ต่างประเทศแต่ก็ไม่สำเร็จครับจนกระทั่งได้กัปตันเอเบลคอฟฟินกัปตันเรือชาวอเมริกันเข้ามาช่วยเกลี้ยกล่อมอีกแรงและทำสัญญากับมารดาของฝาแฝดว่าพวกเขาจะได้อยู่อย่างสุขสบายพร้อมทั้งเสนอเงินตอบแทนให้แก่นางนาคผู้เป็นแม่ด้วยจำนวนเงินที่สูงถึง 1,600 บาทในสมัยนั้นเมื่อตกลงกันได้แล้วกัปตันเอเบลคอฟฟินก็จัดการไปขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3โดยจะขอนำตัวฝาแฝดอินจันไปจัดแสดงในสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา3 ปีเมื่อทุกอย่างลงตัวในปีพุทธศักราช2372อินและจันในวัย18 ปีก็ได้ก้าวขึ้นเรือใบออกเดินทางจากสยามมุ่งหน้าสู่สหรัฐอเมริกาโดยใช้เวลารอนแรมอยู่บนท้องทะเลนานถึง138 วันและนั่นแหละครับก็คือจุดเริ่มต้นของตำนานที่โลกต้องจารึกเมื่อพวกเขามาถึงบอสตันสหรัฐอเมริกา
ผู้คนนับหมื่นต่างก็มารอชมความแปลกประหลาดของฝาแฝดคู่นี้อินและจันเนี่ยนะครับถูกกัปตันคอฟฟินนำตัวออกตระเวนแสดงโชว์ภายใต้ชื่อ The Siamese Double Boy หรือที่ต่อมาโลกจะรู้จักกันในนาม Siamese Twins ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นของแปลกสุดๆผู้คนจึงให้ความสนอกสนใจกันเป็นอย่างมากทุกที่ที่แฝดสยามไปแสดงผู้คนก็จะหลั่งไหลเข้ามาซื้อตั๋วชมการแสดงของพวกเขาอย่างคับคั่งเพราะพวกเขาไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ที่แปลกแต่ยังสร้างความประทับใจด้วยความสามารถที่หลากหลายทั้งการเล่นหมากรุกตีลังกาคู่ว่ายน้ำและโต้ตอบกับผู้ชมด้วยไหวพริบและอารมณ์ขันและถึงแม้ว่าร่างกายของพวกเขาจะติดกันแต่พวกเขากลับเคลื่อนไหวสอดประสานกันได้อย่างสง่างามทำให้กัปตันคอฟฟินกอบโกยรายได้มหาศาลจากผู้คนทั่วอเมริกาและยุโรปแต่เมื่อการเวลาผ่านไปการตระเวนโชว์โดยไม่มีวันหยุดพักมันก็ทำให้สุขภาพร่างกายของอินและจันเริ่มย่ำแย่ประกอบกับความไม่เป็นธรรมเรื่องส่วนแบ่งรายได้และกัปตันคอฟฟินที่ไม่ยอมจ่ายเงินให้กับนางนาคแม่ของอินและจันตามที่ตกลงไว้เมื่ออินและจันอายุครบ21ปีบรรลุนิติภาวะตามกฎหมายแล้วอินและจันจึงตัดสินใจไม่ต่อสัญญาและเลือกที่จะออกมาจัดการทัวร์ทำการแสดงด้วยตัวเองโดยให้นายแฮร์ริสผู้จัดการส่วนตัวเป็นผู้ดูแลพวกเขาเนี่ยนะครับเดินสายแสดงทั่วสหรัฐอเมริกาอีกครั้งคราวนี้พวกเขาทำงานได้อย่างอิสระงานไม่หนักมีเวลาพักผ่อนและรับรายได้ไปเต็มๆภายหลังจากการทัวร์ในสหรัฐอเมริกาจบลงแฝดสยามอินจันก็ขึ้นเรือใบยาวออกเดินทางไปแสดงต่อในฝั่งยุโรปเริ่มต้นที่ปารีสและต่อไปอีกหลายประเทศเช่นอังกฤษรัสเซียเยอรมนีหลังจากทัวร์ยุโรปและอเมริกาจนพอใจแล้วอินและจันในวัย 28 ปีก็เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายชีวิตการเดินทางพวกเขาตกหลุมรักความสงบของชนบทในเมืองวิลส์โบโรรัฐนอร์ทแคโรไลนาทั้งสองจึงตัดสินใจยุติการทัวร์หันมาลุยทำเรื่องขอสัญชาติอเมริกันเพื่อตั้งรกรากอยู่ในสหรัฐอเมริกาอย่างถูกต้องเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นอิงกับช้างและก็ใช้นามสกุลใหม่ว่าบังเกอร์กลายเป็นพลเมืองสหรัฐอเมริกาเชื้อสายไทยคู่แรกอย่างเป็นทางการอินกับจันเนี่ยนะครับตัดสินใจเอาเงินที่ได้จากการแสดงไปหาซื้อที่ดินในเมืองวิลส์โบโรกว่า300ไร่แล้วสร้างบ้านตั้งตัวเป็นเจ้าของไร่ซื้อทาสผิวสีมาทำงานในไร่33คนกลายเป็นพี่น้องที่มั่งคั่งมากในแถบนั้นและไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลนานหลายๆปีอีกกระทั่งสองพี่น้องเข้าสู่ช่วงวัย30อินกับจันก็ได้พบรักกับสองสาวพี่น้องตระกูลเยสซึ่งเป็นเพื่อนบ้านในระแวกนั้นจันเนี่ยตกหลุมรักอเดเรดในขณะที่อินก็ค่อยๆปลูกต้นรักกับซาร่าแต่อุปสรรคใหญ่ไม่ใช่การพิสูจน์รักแท้แต่เป็นการที่ต้องเผชิญหน้ากับคำคอรหาของสังคมและครอบครัวของฝ่ายหญิงที่กังวลกับการใช้ชีวิตคู่แบบ4คนในบ้านหลังเดียวกันซึ่งทั้ง4คนเนี่ยก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อปรับตัวและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันให้ได้จนในที่สุดพวกเขาก็ได้แต่งงานกันในปีพุทธศักราช 2386 หลังจากที่คบหากันอยู่นานถึง 4 ปีและในปีเดียวกันนี้เองครับอินกับซาร่าก็มีลูกสาวด้วยกันชื่อว่าแคทเธอรีนมาเซรัสซึ่งถือว่าเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันคนแรกในประวัติศาสตร์ตามมาด้วยโจเซฟินเวอร์จิเนียลูกสาวของจันกับอเดเลดและในปีต่อมาครอบครัวบังเกอร์ก็ขยายใหญ่ขึ้นอินและซาร่ามีบุตรด้วยกันมากถึง11คนส่วนจันและอเดเลดก็มีบุตรด้วยกันมากถึง10คนรวมลูกๆของพวกเขาแล้วมีมากถึง21คนเด็กๆทุกคนเนี่ยต่างก็เกิดมาปกติและก็เติบโตอย่างแข็งแรงมีหน้าตาคล้ายคลึงกับชาวยุโรปอินและจันพร้อมกับภรรยาและลูกๆจึงได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเรื่อยมาแต่ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปครับเมื่อพวกเขาเข้าสู่วัยกลางคนครอบครัวของอินกับจันก็เริ่มประสบปัญหาทางการเงินการทำไร่ทำสวนไม่อาจจะหารายได้มากพอสำหรับเลี้ยงดูสมาชิกจำนวนมากได้ไหวอีกทั้งพวกเขายังต้องสูญเสียทรัพย์สินและก็ทาสไปจนหมดสิ้นจากผลกระทบของสงครามกลางเมืองอเมริกาอินและจันก็เลยจำใจต้องหวนคืนสู่วงการแสดงอีกครั้งเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว
แต่ทว่ามันก็ไม่เหมือนอย่างในอดีตครับความนิยมของพวกเขาลดน้อยลงอย่างมากแถมในขณะที่ออกทัวร์ทำการแสดงมรสุมความเศร้าก็เข้ามาแทรกเมื่อมีข่าวจากสยามมาแจ้งแก่อินและจันว่านางนาคแม่ของพวกเขาทั้งสองได้เสียชีวิตลงแล้วอินกับจันเนี่ยเสียใจมากที่สุดเลยนะครับเพราะที่ผ่านมาพวกเขาคิดถึงแม่และอยากจะกลับไปหาแม่ที่สยามอย่างมากแต่ก็ไม่เคยได้กลับไปเลยแม้ทั้งสองจะโศกเศร้าแต่อินกับจันก็ยังต้องต่อสู้พวกเขาเริ่มการแสดงอีกครั้งที่นิวยอร์กต่อไปยังอเมริกาตะวันตกแคลิฟอร์เนียซานฟรานซิสโกซึ่งความพยายามของอินกับจันในครั้งนี้ไม่เสียเปล่าหลังหยุดการแสดงพวกเขาก็ได้กำไรมากพอที่จะมาจุนเจือครอบครัวต่อไปได้แต่มันก็แค่ช่วงเวลาสั้นๆครับเพราะไม่นานหลังจากนั้นสงครามกลางเมืองในอเมริกาก็ปะทุขึ้นคริสโตเฟอร์และสตีเฟนลูกชายของพวกเขาก็ต้องออกไปรบครอบครัวอินจันเนี่ยได้รับผลกระทบเรื่องการเงินอย่างหนักต้องสูญเสียทรัพย์สินและเสียทาสไปจนหมดสิ้นอินและจันในวัย54ปีจึงจำใจต้องหวนคืนสู่วงการแสดงอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะหาเงินมาจุนเจือครอบครัวโดยครั้งนี้นะครับอินกับจันตั้งเป้าหมายว่าจะไปตระเวนแสดงตัวที่สหราชอาณาจักรเพราะนอกจากที่จะไปแสดงโชว์หารายได้แล้วพวกเขาจะต้องพาลูกสาวคนหนึ่งที่ป่วยหนักไปรักษาตัวด้วยและในช่วงนี้เองล่ะครับอินและจันที่มีความใฝ่ฝันในใจลึกๆว่าสักวันหนึ่งพวกเขาจะได้เป็นอิสระจากกันก็เริ่มที่จะหาหนทางทำตามความฝันของตนเองเพราะนิสัยที่แตกต่างกันมากมันเริ่มทำให้พวกเขาขัดแย้งกันหนักขึ้นจันที่เริ่มติดสุราอย่างหนักก็ยิ่งอารมณ์ร้อนและดื่มสุราจนเมาไม้แทบทุกวันส่วนอินที่เป็นคนอารมณ์เย็นสุขุมและไม่ดื่มเหล้าเลยก็ต้องคอยแบกรับภาระของจันเอาไว้จนถึงขั้นทะเลาะวิวาทชกต่อยกันก็มีนะครับแต่ถึงอย่างนั้นไม่ว่าอินและจันจะตะเวนไปที่ไหนแพทย์ในยุคนั้นต่างก็ลงความเห็นกันว่าการผ่าตัดแยกแฝดคู่นี้มีความเสี่ยงสูงเกินไปและอาจจะทำให้ทั้งคู่เสียชีวิตได้ทั้งสองจึงจำเป็นต้องทนอยู่แบบนี้ต่อไปและแล้ววาระสุดท้ายก็เดินทางมาถึงครับเมื่อในช่วงบั้นปลายชีวิตระหว่างการเดินทางกลับจากเยอรมนีมุ่งหน้าสู่อเมริกาบนเรือเดินทางเนี่ยจันเกิดอาการป่วยเป็นอัมพาตครึ่งซีกทำให้สุขภาพของเขาทรุดโทรมลงอย่างต่อเนื่องและแม้ว่าอินจะยังคงแข็งแรงดีแต่สภาพจิตใจของเขาก็ย่ำแย่ลงทุกวันเพราะเป็นกังวลกับสุขภาพของจันกระทั่งในคืนอันหนาวเหน็บของเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2417 ขณะที่สองพี่น้องนั่งผิงไฟอยู่จันก็เกิดอาการแน่นหน้าอกอย่างรุนแรงไม่ว่าพวกเขาจะพยายามทั้งนอนหรือนั่งมันก็ไม่ดีขึ้นเลยอินและจันจึงพากันเข้านอนจนกระทั่งรุ่งเช้าของวันที่17มกราคมเวลาประมาณตี 4ลูกชายของอินก็เข้ามาดูอาการของพ่อและได้พบกับความจริงที่น่าเศร้าเพราะจันได้จากไปแล้วอย่างสงบเมื่ออินตื่นขึ้นมาพบว่าแฝดของเขาได้จากโลกนี้ไปแล้วอินก็ตกอยู่ในภาวะตื่นตระหนกและสิ้นหวังแม้ครอบครัวจะรีบตามหมอมาเพื่อหวังว่าจะผ่าพวกเขาแยกออกจากกันแต่มันก็สายเกินไปเพียงแค่ราวๆ 2-3 ชั่วโมงต่อมาเท่านั้นอินก็หมดลมหายใจตามจันไปในที่สุดทั้งที่ไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยเลยเป็นการปิดตำนานฝาแฝดสยามในวัย63ปีร่างของอินและจันเนี่ยนะครับถูกฝังไว้ที่โบสถ์ของไวท์เพลสเมืองเมาท์แอรี่แต่ภายหลังที่แฝดสยามเสียชีวิตได้ราว15วันทายาทก็ยินยอมให้มีการชันสูตรร่างของอินและจันเพื่อเป็นการศึกษาและผลจากการชันสูตรเนี่ยนะครับก็ได้พบว่าจันได้เสียชีวิตจากภาวะลิ่มเลือดอุดตันในสมองส่วนอินนั้นเสียชีวิตจากภาวะหัวใจวายและเสียเลือดเนื่องมาจากหัวใจของอินที่เต้นอยู่เพียงคนเดียวมันยังคงพยายามสูบฉีดเลือดไปยังร่างของจันที่ไร้ชีพจรด้วยแต่เมื่อหัวใจของจันไม่ฉีดโลหิตกลับคืนมาให้อินมันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้อินเสียเลือดและตายตามไปด้วยนอกจากนี้นะครับแพทย์ยังพบว่าร่างกายของพวกเขาได้เชื่อมต่อกันด้วยกระดูกอ่อนบริเวณฐานกระดูกหน้าอกใกล้ๆกับกระบังลมและพวกเขายังมีตับที่เชื่อมต่อกันใช้ตับร่วมกันและมีเยื่อบุช่องท้องสอดอยู่ในร่างกายของกันและกันเป็นเครื่องยืนยันว่าทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถที่จะแยกร่างจากกันได้
ซึ่งข้อมูลของอินกับจันนี้นะครับเป็นข้อมูลที่พลิกโฉมวงการแพทย์และเป็นบรรทัดฐานในการศึกษาการผ่าตัดแยกแฝดที่ตัวติดกันในยุคต่อมาว่าควรจะรีบผ่าเด็กแฝดตั้งแต่วัยเด็กเพื่อลดโอกาสการเกิดอันตรายเรื่องราวของอินและจันจึงไม่ใช่แค่เรื่องราวของความแปลกประหลาดแต่คือมหากาพย์การผจญภัยของชายสองคนที่เกิดมาพร้อมกับความท้าทายเหนือมนุษย์ที่ทุกคนต่างก็มองว่าพวกเขาเนี่ยคงอยู่บนโลกได้ไม่นานแต่มันกลับไม่เป็นเช่นนั้นพวกเขาได้เติบโตได้ออกผจญภัยไปยังอีกซีกโลกได้รู้จักความรักความเจ็บปวดต่อสู้เพื่อครอบครัวจนกลายเป็นที่ยอมรับและเป็นเสมือนจุดเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ระหว่างสยามและอเมริกาเอาไว้ด้วยกันอย่างสง่างามจนประวัติศาสตร์ต้องจารึกเอาไว้นั่นเองครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามรับชมผลงานของพวกเราอีกหนึ่งช่องทางง่ายๆในการสนับสนุนทีมงานนั่นก็คือการเลือกซื้อสินค้าชนิดใดก็ได้ที่เพื่อนๆต้องการจะซื้ออยู่แล้วผ่านทางลิงก์สินค้าที่ขึ้นอยู่ใต้คลิปนี้หรือเพียงแค่เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปก็เป็นการสนับสนุนทีมงานอย่างมากแล้วล่ะครับใครอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย